สวัสดีค่ะเรื่องเล่าจากห้องพระใน EP นี้ขอนำเสนอประวัติโดยย่อของท่านพุทธทาสภิกขุพระอริยสงฆ์จอมปราชญ์แห่งแดนใต้ค่ะท่านพุทธทาสภิกขุนั้นมีนามเดิมว่าเงื้อมนามสกุลพาณิชย์ท่านเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่7เดือน7ปีมะเมียหรือในวันที่27พฤษภาคมพุทธศักราช2449ในสกุลของพ่อค้าที่ตลาดภูมิเรียงอำเภอชัยยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีบิดาท่านชื่อเชียงนามสกุลพาณิชย์มารดาชื่อเคลื่อนนามสกุลพาณิชย์ประกอบอาชีพหลักคือการค้าขายของชำท่านพุทธทาสภิกขุมีน้อง2 คนคนโตชื่อว่ายี่เกยนามสกุลพาณิชย์ภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นธรรมธาตุซึ่งก็ได้เป็นกำลังหลักของคณะธรรมทานในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาและสนองงานของท่านพุทธทาสภิกขุในภายหน้าส่วนน้องสาวคนสุดท้องชื่อว่ากิมช้อยนามสกุลพาณิชย์เมื่อท่านอายุได้8 ปีบิดามารดาได้พาท่านพุทธทาสไปฝากตัวเป็นเด็กวัดที่วัดพุ่มเรียงหรือวัดใหม่ซึ่งเป็นวัดที่คนในสกุลพาณิชย์เคยบวชสืบต่อกันมาโดยในสมัยก่อนที่จะมีโรงเรียนนั้นพ่อแม่มักจะให้ลูกชายได้ไปอยู่ที่วัดเพื่อที่จะให้รับการศึกษาขั้นต้นตามแบบโบราณรวมทั้งจะได้มีการคุ้นเคยกับพระพุทธศาสนาและได้ฝึกหัดอาชีพต่างๆการได้อยู่วัดทำให้มีความรู้เรื่องยาโบราณและยาสมุนไพรของท่านพุทธทาสกว้างขวางขึ้นนอกจากนี้ท่านยังได้ถูกหัดให้ชกมวยเนื่องจากเมืองชัยยาเป็นแหล่งมวยที่มีชื่อเสียงมากเมื่ออายุ11 ปีท่านพุทธทาสได้กลับมาอยู่ที่บ้านและได้เข้าเรียนที่วัดโพธารามหรือวัดเหนือนอกจากนั้นก็ได้ย้ายมาเรียนที่มัธยมที่โรงเรียนสารพีอุทิศซึ่งตั้งอยู่ในตลาดชัยยาทำให้ท่านพุทธทาสภิกขุจากบ้านที่ภูมิเรียงมาพักอยู่กับบิดาซึ่งได้เปิดร้านค้าอีกแห่งหนึ่งเพื่อขายข้าวเปลือกที่ตลาดชัยยาในเวลาว่างบิดาของท่านพุทธทาสภิกขุจะต่อเรือไม้เป็นอาชีพเสริมทำให้ท่านพุทธทาสภิกขุมีความสนใจและชอบในงานด้านนี้ไปด้วยแม้ที่สวนโมกขพารารามงานไม้ส่วนใหญ่ก็เกิดจากการทำกันเองของคณะสงฆ์นอกจากนี้บิดาของท่านพุทธทาสก็ยังมีความสามารถในทางกวีซึ่งความสามารถด้านนี้ส่งอิทธิพลต่อท่านเป็นอย่างมากโดยผลงานธรรมะของท่านพุทธทาสภิกขุส่วนหนึ่งได้ประพันธ์ไว้ในรูปร้อยกองซึ่งมีความไพเราะและดึงดูดใจคนทั้งหลายให้เข้าถึงและมีความเข้าใจในเนื้อหาธรรมะได้ง่ายขึ้นต่อมาบิดาของท่านพุทธทาสภิกขุเสียชีวิตในขณะที่ท่านกำลังเรียนหนังสืออยู่ชั้นม.3 เมื่อจบชั้นม.3 ท่านพุทธทาสภิกขุจึงต้องลาออกจากโรงเรียนมาช่วยมารดาทำการค้าขายและส่งน้องชายซึ่งในขณะนั้นเป็นสามเณรยี่เกยให้มีโอกาสได้เรียนที่โรงเรียนประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีการช่วยงานทางบ้านเป็นงานที่หนักหนาแต่บางครั้งท่านพุทธทาสก็พักผ่อนหย่อนใจในการออกไปหาอาหารทางทะเลการเลี้ยงปลากัดการฝึกดนตรีแม้มารดาของท่านจะถือว่าดนตรีเป็นของไม่ดีงามก็ตามในส่วนของการเลี้ยงปลากัดนั้นท่านพุทธทาสได้ทำดีถึงขนาดนักเลงปลากัดได้มาแอบขโมยเอาปลากัดของท่านไปในสมัยก่อนที่ท่านพุทธทาสจะมีอายุครบบวชนั้นวงการศาสนาท้องถิ่นในภูมิเรียงกำลังตื่นเต้นกับการศึกษานักธรรมซึ่งเป็นการศึกษาธรรมะแบบใหม่ที่พระมหาสมณะเจ้ากรมพระยาวชิรยานวโรรสดำริให้มีขึ้นท่านพุทธทาสภิกขุในสมัยนั้นก็ได้ค้นคว้าหาหนังสือนักธรรมตรีโทเอกรวมทั้งหนังสือพระอภิธรรมมาอ่านแล้วอาศัยบ้านของตนเองเป็นเวทีสังกัจฉาคอยพูดคุยตอบโต้ปัญหาธรรมะกับผู้อื่นในระแวกเดียวกันซึ่งแม้ท่านพุทธทาสภิกขุจะมีอายุยังน้อยแต่ก็เชี่ยวชาญและฉะฉานในข้อธรรมจนผู้ที่มาคุยด้วยต่างยอมรับท่านพุทธทาสภิกขุได้บวชเรียนตามประเพณีในวันที่29กรกฎาคมพุทธศักราช2469ที่โรงอุโบสถวัดอุบลหรือวัดนอกก่อนจะย้ายมาประจำอยู่ที่วัดภูมิเรียงพระอุปชาคือพระครูโสพลเจสิการามรองเจ้าคณะเมืองในสมัยนั้นและได้มี
พระประหลัดทุ่งอินทโชโตเจ้าอาวาสวัดอุบลและพระครูศักดิ์ธรรมละภิกขุโตเจ้าอาวาสวัดวินัยหรือวัดหัวคูเป็นพระคู่สวดท่านพุทธทาสภิกขุนั้นได้รับฉายาว่าอินทปัญโยแปลว่าผู้มีปัญญาอันยิ่งใหญ่การบวชของท่านพุทธทาสภิกขุเป็นไปตามธรรมเนียมเท่านั้นไม่เคยมีความคิดที่จะบวชไม่สึกซึ่งตั้งไว้1 พรรษาคือ3 เดือนอันเป็นเกณฑ์ปกติของการบวชสมัยนั้นหลังจากบวชได้เพียง10 วันท่านพุทธทาสภิกขุก็ได้รับโอกาสให้ขึ้นแสดงธรรมในการนี้เองท่านได้ปฏิวัติการเทศเสียใหม่คือแทนที่จะเทศโดยการอ่านจากคัมภีร์ไบรานอย่างเดียวก็ได้นำเนื้อหาจากหลักสูตรนักธรรมไปประกอบขยายความทำให้การเทศเป็นไปด้วยความสนุกและเข้าใจง่ายผู้ที่ได้ฟังก็ยังติดใจและเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆในขณะนั้นพระที่พอจะเทศได้ในวัดล้วนแต่อิดเอื้อนไม่อยากเทศจึงเป็นโอกาสทำให้ท่านพุทธทาสภิกขุนั้นได้ขึ้นเทศทุกวันในพรรษาที่เทศและเทศทุกวันพระในช่วงนอกพรรษาซึ่งท่านพุทธทาสภิกขุก็รักและชอบที่จะทำงานชิ้นนี้เป็นอย่างยิ่งนอกจากการเทศแล้วช่วงพรรษาแรกท่านพุทธทาสภิกขุยังได้เรียนนักธรรมและเพลิดเพลินอยู่กับการอ่านการเขียนหนังสือรวมทั้งยังคัดลอกและซ้อมการแต่งกระทู้จนทำให้ท่านพุทธทาสภิกขุสอบได้นักธรรมตรีในพรรษานี้เองกิจวัตรการนั่งอยู่กับที่เป็นเวลานานๆทำให้ท่านพุทธทาสภิกขุเป็นโรคกระสายแต่ท่านก็รักษาตัวเองจนหายในพรรษาต่อๆไปแต่เดิมท่านตั้งใจจะบวชเรียนตามประเพณีเพียง3 เดือนแต่เมื่อได้ครองสมณเพศแล้วความยินดีในกิจกรรมต่างๆรวมทั้งการเอาอกเอาใจจากพุทธบริษัทรอบข้างทำให้ท่านพุทธทาสภิกขุไม่มีความคิดที่จะลาสิกขาออกไปอีกทั้งพระภิกษุในวัดหลายรูปเห็นว่าท่านพุทธทาสภิกขุเรียนหนังสือเก่งเทศนาดีจึงหนุนให้ท่านพุทธทาสภิกขุอยู่ที่วัดต่อไปทั้งนี้เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาชีวิตสมณเพศในพรรษาที่2ของท่านพุทธทาสภิกขุไม่ต่างจากพรรษาแรกมากนักท่านได้ศึกษานักธรรมต่อและสอบได้นักธรรมโทในพรรษานี้เมื่อออกพรรษาได้ไม่นานช่วงต้นปีพุทธศักราช 2470 อาเลี้ยงน้องชายของบิดาท่านพุทธทาสภิกขุได้ผลักดันให้ท่านเข้าศึกษาความรู้ทางธรรมต่อที่กรุงเทพท่านพุทธทาสภิกขุจึงได้เข้ามาอยู่ที่กรุงเทพที่วัดปทุมคงคาโดยอาศัยอยู่กับพระครูชยาภิวัตรกลั่นซึ่งเป็นพระผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดกับท่านและได้มาศึกษาต่อที่กรุงเทพเช่นเดียวกันสำหรับท่านพุทธทาสภิกขุซึ่งไม่เคยเดินทางไปกรุงเทพมาก่อนจึงมีความคิดว่ากรุงเทพนั้นคือเมืองศูนย์กลางความเจริญในทุกด้านรวมทั้งพระพุทธศาสนาเนื่องจากกรุงเทพเป็นแหล่งความรู้ด้านปริยัติท่านพุทธทาสภิกขุจึงวาดภาพไว้ว่าพระเณรในกรุงเทพจะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยถึงขนาดคิดว่าจะมีพระอรหันต์ผู้ตั้งมั่นในธรรมอยู่เต็มไปหมดในกรุงเทพแต่กรุงเทพที่ท่านพุทธทาสภิกขุพบเห็นนั้นห่างไกลจากกรุงเทพที่ท่านคิดไว้ลิบลับเหลือเกินท่านพุทธทาสภิกขุประสบกับตนเองว่าศีลาจารวัตรของพระเณรเมืองกรุงนั้นออกนอกลู่นอกทางยิ่งกว่าพระเณรบ้านนอกซึ่งอยู่กันตามประสาคนไม่มีความรู้เสียอีกเห็นเช่นนี้ท่านก็เกิดความเอื่อมระอาในชีวิตสมณเพศอย่างหนักหลังจากอยู่กรุงเทพได้เพียง2 เดือนก็เตรียมลาสิกขาแต่ขณะนั้นเป็นช่วงใกล้เข้าพรรษามีผู้ทักท้วงว่าจะลาสิกขาตอนนี้ยังไม่เหมาะท่านพุทธทาสภิกขุจึงตัดสินใจครองสมณเพศอีกพรรษาหนึ่งและคิดว่าจะค่อยลาสิกขาเมื่อออกพรรษาไปแล้วก็ไม่เป็นที่กังวลใจนักในพรรษาที่3ท่านพุทธทาสภิกขุสอบได้นักธรรมเอกเมื่อได้ออกพรรษาคุณนายง้วนเศรษฐภักดีผู้ที่บริจาคเงินสร้างโรงเรียนนักธรรมที่วัดพระบรมธาตุชัยยาและเป็นญาติกับท่านพุทธทาสภิกขุและพระครูโสพลเจสิการามหรือเอี่ยมรองเจ้าคณะวัดพระบรมธาตุชัยยาในสมัยนั้นได้ชักชวนให้ท่านพุทธทาสภิกขุเป็นอาจารย์สอนนักธรรมอยู่ที่วัดพระบรมธาตุชัยยาแห่งนี้ท่านพุทธทาสภิกขุจึงได้เลื่อนกำหนดการลาสิกขาออกไปก่อน
และมาเป็นอาจารย์สอนนักธรรมอยู่1 ปีกลวิธีการสอนของท่านพุทธทาสภิกขุชวนติดตามทำให้นักเรียนของท่านสอบได้หมดยกชั้นคุณนายง้วนจึงได้ซื้อเครื่องพิมพ์ดีดยี่ห้อเรมิงตันแบบกระเป๋าหิ้วให้ท่านพุทธทาสภิกขุเป็นรางวัลและท่านพุทธทาสภิกขุได้ใช้ประโยชน์จากเครื่องนี้มาเป็นระยะเวลาหลาย10 ปีเมื่อหมดหน้าที่การสอนนักธรรมแล้วอาเรียงก็เร่งเร้าให้ท่านพุทธทาสภิกขุเข้ากรุงเทพอีกรอบหนึ่งโดยหวังจะให้หยิบพัดยศมหาปริญญามาเป็นเกียรติแก่วงตระกูลท่านพุทธทาสภิกขุจึงเข้ากรุงเทพอีกคราวเมื่อปีพุทธศักราช 2473 เมื่อมาอยู่กรุงเทพครั้งนี้ท่านพุทธทาสภิกขุคิดเพียงแต่จะมุ่งเรียนภาษาบาลีเท่านั้นและทิ้งเรื่องการลาสิกขาเอาไว้ก่อนแต่ท่านพุทธทาสภิกขุก็ไม่ได้เข้าเรียนในช่วงเวลากลางวันเนื่องจากเห็นว่าเป็นการสอนที่อืดอาดไม่ทันใจจึงให้พระครูชยาภิวัตรกลั่นสอนพิเศษในช่วงเวลากลางคืนนอกจากการเรียนภาษาบาลีท่านพุทธทาสภิกขุยังสนใจเรื่องการท่องเที่ยวการถ่ายภาพเครื่องพิมพ์ดีดเครื่องเล่นวิทยุเครื่องเล่นแผ่นเสียงภาษาอังกฤษวิทยาศาสตร์และข่าวสารบ้านเมืองทั้งยังติดตามงานเขียนของเหล่าปัญญาชนทั้งหลายในสมัยนั้นไม่ว่าจะเป็นครูเทพนมส.พระองค์วันเสถียรโกเศษนาคประทีปและหลวงวิจิตรวาทการเมื่อประกาศผลสอบปีแรกปรากฏว่าท่านพุทธทาสภิกขุได้สอบได้ปรริญญาธรรม3 ประโยคและได้กลายเป็นมหาเงื่อมอินทปัญโยในปีเดียวกันนี้เองท่านพุทธทาสภิกขุมีงานเขียนเป็นบทความขนาดสั้นชิ้นแรกชื่อประโยชน์แห่งทานปรากฏอยู่ในหนังสือพิมพ์ที่แจกในงานพระราชทานเพลิงศพพระครูโสพลเจสิการามพระอุปชฌาย์ของท่านและมีบทความขนาดยาวเรื่องพระพุทธศาสนาสำหรับปุถุชนพิมพ์ในหนังสือที่ระลึกครบรอบโรงเรียนนักธรรมวัดพระบรมธาตุชัยยาท่านพุทธทาสภิกขุนั้นเป็นผู้ริเริ่มก่อสร้างสวนโมคคัพพรารามเพื่อให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและสถานที่เผยแพร่พุทธศาสนาอำเภอชัยยาเมื่อวันที่20 พฤษภาคมพุทธศักราช 2475 ท่านใช้นามปากกาพุทธทาสในการเผยแพร่หลักธรรมผ่านตัวหนังสือโดยมุ่งเน้นการถ่ายทอดพุทธศาสนาให้อยู่ในฐานะที่เป็นพุทธศาสนาอย่างแท้จริงนั่นคือเป็นศาสนาแห่งความรู้ความตื่นความเบิกบานไม่เจือปนไปด้วยความหลงผิดที่เข้ามาแทรกมากมายจนกลายเป็นเนื้อร้ายที่คอยกัดกินทั้งเรื่องพุทธพาณิชย์เรื่องไสยศาสตร์เรื่องลัทธิพราหมณ์เรื่องความยึดมั่นถือมั่นในบุญบาปเรื่องความหลงใหลในยศลาภของพระสงฆ์และเรื่องอื่นๆอีกมากมายท่านพุทธทาสภิกขุชี้ให้ชาวพุทธทั้งหลายเห็นถึงมิจฉาทิฏฐิศีลพัตตปรามาสเหล่านี้เสมอทำให้หลายคนขนานนามก่อนท่านพุทธทาสภิกขุว่าเป็นผู้ปฏิรูปแต่แท้จริงแล้วคำสอนของท่านพุทธทาสภิกขุก็ไม่มีอะไรนอกเหนือไปกว่าความจริงอันสูงสุดที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบเลยเพียงแต่ระยะเวลาอันยาวนานได้ทำความเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าเปลี่ยนแปลงหรือถูกเบี่ยนเบนไปท่านพุทธทาสภิกขุจึงทำหน้าที่เสมือนผู้กลั่นกรองให้พระพุทธศาสนานั้นกลับมาบริสุทธิ์หมดจดสมบูรณ์ดังเดิมอีกครั้งผลงานอันยิ่งใหญ่ของท่านคืองานนิพนธ์ชุดธรรมโคสะท่านมีงานพิมพ์นิพนธ์อีกไม่น้อยกว่า350เล่มสำหรับผลงานที่มีชื่อเสียงของท่านอย่างมากได้แก่แก่นพุทธศาสตร์คู่มือมนุษย์ตัวกูของกูฉบับย่อความธรรมโคตและปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้าสอนอะไรพุทธประวัติจากพระโอษฐ์ภาษาคนภาษาธรรมหนังสือพิมพ์พุทธศาสนาและอิทธัปปัจจยตาท่านพุทธทาสภิกขุได้รับการยอมรับจากวงการต่างๆให้เป็นเสนาบดีแห่งกองทัพธรรมในกึ่งหลังยุคพุทธกาลโดยท่านพุทธทาสภิกขุนั้นได้รับสมณศักดิ์ตามลำดับดังนี้พ.ศ. 2469 พระเงื่อม พ.ศ. 2473 พระมหาเงื่อม พ.ศ. 2489 พระครูอินทปัญจายาจารย์ พ.ศ. 2493
พระอริยนันทมุนีพระราชาคณะชั้นสามัญพ.ศ. 2500พระราชชัยกวีพระราชาคณะชั้นราชพ.ศ. 2514พระเทพวิสุทธิเมธีพระราชาคณะชั้นเทพพ.ศ. 2530พระธรรมโกษาจารย์พระราชาคณะชั้นธรรมแม้ท่านจะใช้ชื่อสมณศักดิ์ตามลำดับแต่ท่านจะใช้เมื่อยามจำเป็นเท่านั้นโดยทั่วไปท่านจะใช้ชื่อว่าพุทธทาสอินทปัญโยเสมอแสดงให้เห็นถึงความอ่อนน้อมถ่อมตัวของท่านชื่อท่านพุทธทาสนี้สื่อให้ถึงความเป็นทาสในพุทธศาสนาหรือทาสของพระพุทธเจ้าท่านศึกษาจนได้รับปริญญากิติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยชื่อดังมากมายรวมถึงได้รับการยกย่องจากองค์กรต่างๆดังนี้พ.ศ. 2508หนังสือแก่นพุทธศาสตร์ได้รับรางวัลชนะเลิศหนังสือดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2508 จากองค์การยูเนสโกพ.ศ. 2527ได้รับคัดเลือกเป็นบุคคลทำประโยชน์ฝ่ายบรรพชิตเนื่องในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200 ปีได้รับรางวัลเป็นสัญลักษณ์เสาอโศกและเงินสดจำนวน 10,000 บาทพ.ศ. 2537ครุสภาประกาศยกย่องเชิดชูว่าเป็นผู้ทำคุณประโยชน์สูงสุดต่อการศึกษาแห่งชาติเนื่องในโอกาสครบรอบ100 ปีกระทรวงศึกษาธิการเมื่อ20ตุลาคมพ.ศ. 2548องค์การยูเนสโกประกาศยกย่องให้ท่านพุทธทาสภิกขุเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านส่งเสริมขันติธรรมสันติธรรมวัฒนธรรมความสัมพันธ์และความเข้าใจอันดีของมวลมนุษย์พ.ศ. 2549รัฐบาลไทยรวมทั้งหน่วยงานต่างๆได้พร้อมใจกันร่วมจัดกิจกรรมทางธรรมะเนื่องในโอกาสรำลึกครบรอบ100 ปีชาตการของท่านพุทธทาสภิกขุพระอาจารย์พุทธทาสท่านได้ละสังขารอย่างสงบณสวนโมคพรารามเมื่อวันที่8กรกฎาคมพุทธศักราช 2536สิริรวมอายุได้87 ปี67 พรรษาตลอดเวลาที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านได้รับการสดุดีว่าเป็นมหาปราชญ์แห่งพุทธธรรมทางบูรพาทิศที่มีเกียรติคุณไม่น้อยกว่าท่านนาคารชุนปราชญ์ใหญ่แห่งฝ่ายมหายานในอดีตเลยปัญญาชนทั้งไทยและต่างประเทศถือว่าท่านเป็นนักปฏิรูปพระพุทธศาสนาที่สำคัญที่สุดรูปหนึ่งของเมืองไทยแม้ท่านจะมรณภาพไปแล้วแต่ผลงานที่ทรงคุณค่ายังคงอยู่สืบไปเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้สืบสานปณิธานของท่านรับมรดกความเป็นพุทธทาสเพื่อเป็นพุทธทาสจะได้ไม่ตายไปจากพระพุทธศาสนาตัวอย่างคำสอนของท่านพุทธทาสภิกขุที่ฝากไว้ให้กับลูกหลานไว้มีดังนี้ยินดีกับสิ่งที่ได้มาและยอมรับกับสิ่งที่เสียไปหลังพายุผ่านไปฟ้าย่อมสดใสเสมอหลังผ่านปัญหาจะรู้ว่าปัญหานั้นเล็กนิดเดียวเริ่มต้นดีแล้วลงท้ายก็ต้องดีด้วยอย่ายอมแพ้ถ้ายังไม่พยายามอย่างเต็มที่จงใช้สติอย่าใช้อารมณ์ความทุกข์สอนอะไรๆให้เราได้ดีกว่าความสุขคือสอนตรงกว่ามากกว่ารุนแรงกว่าความสุขมีเพียงทำหน้าที่ทำให้ลืมตัวไม่ทันรู้และไม่ได้สอนอะไรขอขอบใจความทุกข์ซึ่งเป็นเสมือนเพชรในหัวคางคกพระธรรมโกษาจารย์พุทธทาสภิกขุวัดทานน้ำไหลจังหวัดสุราษฎร์ธานีขอบคุณค่ะสำหรับการรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อรับฟังเรื่องเล่าจากห้องพระใน EP ถัดไปบุญรักษาทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ